ไม่ติดอ๋อต้องไปดันข้างนอกดันในไอเขาเนี่ยดันข้างนอกแป๊บเดียวครับรอให้เพื่อนหน่อยครับโอเพ่นทั้งหมด7 ท่านมีไหมเอาท่านผู้ชมพร้อมแล้วนักแข่งพร้อมกรรมการทรงพร้อมชมภาพกันมา7 เริ่มสนามเอาพวกเราสามัคคีรวมพลังช่วยกันดันไม่ติดปักติดยังเอาดันไปโอ้โหแล้วทีมชาติมาเท่าไหร่แล้วเนี่ยอ๋อต้องไปดันข้างนอกดันในไอเขาเนี่ยดันแล้วครับได้ปักแป๊บเดียวครับรอให้เพื่อนหน่อยเอาตัวสนาม7 คันผู้หมายเลข37ในจากพิษณุโลกหมายเลข27ทีพิษณุโลกหมายเลข2ลูกศรีปัญญาหมายเลข25เข้ากับบูที่16ยึดจากบูที่16แล้วก็กับเบิ้ลหมายเลข9ไม่ได้แข่งในวัดกลัวผีครับต้องมาเป็นกลุ่มเอาละครับได้สูได้สีได้ปี้กันแล้ว6 รอบสนามรองโอตอเด็ดจากที่นคร195จากตาครับโอ้โหไม่ธรรมดาไม่ตัดสินใจได้จากตา